วันนี้คอมมี่จะมาอันบ็อกซ์สายชาร์จเร็วสำหรับ Lightning ตัวใหม่สำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่รองรับ Lightning ที่ต้องการคุณสมบัติ Full Option ทั้งด้านความเร็วในการชาร์จและด้านความแข็งแกร่งทนทานของสายชาร์จ Strong Charging Data Cable รุ่น DC238 สำหรับ Lightning 2.4 แอมป์ตัวนี้มีทั้งความยาว1เมตรและ2เมตรเปิดกล่องออกมาก็จะเจอสายรุ่น DC238 สำหรับ Lightning โดยในสายรุ่นนี้มีมาให้เลือก3สีได้แก่สีแดงสีเทาและสีน้ำเงินตัวหัวชาร์จเป็นอลูมิเนียมจะมีด้านหนึ่งเป็น USB Type A สำหรับเสียบเข้ากับที่ชาร์จไฟมือถือหรือแบตสำรองส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นหัว Lightning สำหรับเสียบชาร์จกับมือถือนอกจากนี้สายชาร์จรุ่น DC238 Lightning 2.4 แอมป์ยังสามารถถ่ายโอนข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยค่ะ